มานะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการปลูกเทพตัวจริงเนี่ยเราควรจะซื้อผลึกเนี่ยมาทำการปลูกเลยดีไหมแล้วเราควรจะเลือกเน้นปั้นปลูกเนี่ยแบบจนเอ็นเกมอ่ะเราควรเลือกยังไงตัวแทงต้องปั้นหรือไม่ตัวซับต้องปั้นหรือไม่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาอธิบายในคลิปเดียวไปเลยนะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟัน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาแนะนำในส่วนของการปลูกเทพตัวจริงเนี่ยเราควรจะปลูกเลยไหมหินพลงผลึกคิตตันเนี่ยเราควรจะหามาปลูกเลยดีหรือเปล่านะครับตัวทรงตัวซับเราควรจะทำไหมเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจจะได้แบบทำกันง่ายๆในอนาคตด้วยเนาะ เสียงผมอาจจะผิดเพี้ยนไปหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่สบายอย่างที่ผมบอกไปเมื่อเช้าแหละพอตกกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันจะหนักกว่าเดิมมาแต่ว่ายังทำไหวนะครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำนี่แหละคือน่าจะเข้าใจกันนะสำหรับในส่วนของการปลูกเทพตัวจริงหลายๆคนนะที่เล่นมาค่อนข้างนานแล้วตอนเนี้ยปัญหามันอยู่ที่การเลือกว่าเราอ่ะจะเลือกปั้นเทพตัวจริงอ่ะตัวไหนบ้างไอตัวเทพตัวจริงอ่ะถ้าสำหรับผมการแนะนำแบบส่วนตัวเลยก็คือว่า ให้เลือกทำนะฮะเฉพาะตัวที่เป็นตัวดาเมจเท่านั้นนะครับถ้าเป็นตัวอื่นทำดีไหมพี่อย่างเช่นตัวแท้งตัวอะไรแบบเนี้ยถ้ามันเก่งจริงก็ทำได้นะแต่ว่าสิ่งที่เราจะเจอกันในปัญหาหลักๆเลยคือตัวมันมีพอเราสามารถหาได้เรื่อยๆแต่ไอ้เจ้าหินเนี่ยมันใช้เยอะกว่าที่เราจะต้องหาตัวอีกนะคุณผู้ชมแต่ราคาก็ไม่ได้แรงนะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นแบบสายเติมน้อยๆอ่ะ มันก็ถือว่าเป็นเพชรเหมือนกันที่เราจะต้องใช้ลงทุนใช่ไหมดังนั้นมันก็ถือว่าเป็นตัวตัดเพชรเราได้เหมือนกัน ถ้าเราจะหาแบบฟรีๆนะครับเราสามารถหาได้นะ จากในร้านค้านะครับที่เป็นราชาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เราจะสามารถซื้อต่อเดือนได้แค่เดือนละ3 เม็ดเท่านั้นนะคุณผู้ชม ในตรงนี้นะครับมันก็เลยจะเป็นปัญหาแบบหลักๆเหมือนกันเลยที่แบบว่าเฮ้ยมีจำกัดการซื้อแล้วแต้มก็ไม่ได้หาง่ายๆด้วยดังนั้นมันก็เลยอาจจะขาดแคลนไม่พอใช้เราก็อาจจะต้องไปทำการประมูลนะครับซึ่งราคาประมูลเนี่ยจะอยู่ที่ 3,600 ต่อเม็ดไม่มีคนประมูลเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยจะขาดแคลนเพชรกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมก็จะเก็บเพชรไว้เนี่ยสำหรับคนที่เก็บเพชรไว้สุ่มกาชาตัวใหม่ๆเนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เขานั้นคิดถูกแล้วนะครับที่แบบว่าตัดส่วนที่ยังแบบคิดว่าทำทีหลังได้เนี่ยเอาไปเก็บไว้กับของที่มันสำคัญแล้วผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันจะต้องทำมากกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่คิดถูกกันเลยนะแต่ทีนี้ในตัวละครอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าไหนๆเราจะปั้นไม่ไหวแล้วอ่ะเราควรปลุกเทพตัวจริงไปให้เลยนะครับสำหรับตัวดาเมจอย่างใครที่ปั้นตัวอีฟริตเนี่ยเราสามารถที่จะเอาหินเนี่ยไปลงได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าผลึกเจ้าตัวเนี้ยมันค่อนข้างหายากใช่ไหมอย่างตัวผมเองเนี่ยก็มีแนวคิดเหมือนกันว่าจะทำให้ตัวอีฟริตเนี่ยขั้นต่ำๆนะครับปลดให้ได้ขั้น3เพราะว่าอาวุธเทพมันน่ะจะต้องมีการปลดเนี่ยเจ้าตัวอีฟริตอ่ะให้ถึงเทพตัวจริงขั้น3ก่อนนะครับมันถึงจะเกิดผล ในไร้ที่ติแบบเนี้ยมันยังไม่เกิดผลถ้ามันยังไม่เป็นสีเขียวดังนั้นหมายความว่าทุกตัวละครเราต้องปลุกให้เป็นขั้นที่3ทั้งหมดก่อนนะครับสำหรับตัวดาเมจนะคือให้เข้าใจง่ายๆว่าเราปลดแค่ขั้น3อะเพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปถึงขั้น5นะให้ปลดแค่ขั้น3แล้วเอาหินเนี่ยไปลงกับตัวดาเมจตัวต่อไปของเราได้เลยนะครับไม่ต้องไปถึงขั้น5มันถึงได้มันก็เก่งแต่มันเปลืองหินไง แต่เราจะแนะนำให้ปลูกแค่ขั้น3พอนะครับเพราะว่าจุดหลักๆของตัวดาเมจเราเนี่ยมันใช้ขั้น3เนี่ยเพื่อปลดอาวุธให้เราได้ใช้สกิลพิเศษของมันเนี่ยก็เก่งเกินพอแล้วนะครับอย่างต่อไปถ้าเราทำอีฟริตจบปุ๊บมาทำจริงต่อได้ถ้าสำหรับคนที่เล่นเป็นดาเมจเป็นจริงแบบเนี้ยขั้น2เสร็จนะครับขั้น3เสร็จนับว่าเราจบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพอในส่วนของตัวอาวุธลับของมันมาปุ๊บเนี่ย มันก็ใช้เทพตัวจริงเนี่ยขั้น3เหมือนกันนะครับปลดล็อกสกิลทั้งหมดแค่นี้ก็แสดงประสิทธิภาพความเก่งเนี่ยได้เต็มที่แล้วอย่างตัวชิงหลงเนี่ยถ้ามันเป็นตัวแท้งอะไรแบบเนี้ยถามว่าเราต้องรีบไหมถ้ามันขาดแคลนหินจริงๆอ่ะแล้วมีตัวซ้ำๆอ่ะไม่ต้องไปทำมันหรอกนะครับคือมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นเท่ากับพวกตัวดาเมจที่เราเนี่ยจะต้องหวังดาเมจแบบจริงๆจังใช่ไหมดังนั้นไอตัวพวกแท้งพวกซับอ่ะ ผมจะยังไม่แนะนำให้ทำนะครับแล้วเมโดซ่าพี่ทำไหมอย่างของผมเองอ่ะก็ควรจะทำนะเพราะว่า
ถ้าเรามีหินพอมันเป็นตัวดาเมจตัวหนึ่งได้เหมือนกันในตัวเมดูซ่าหลายๆคนก็อาจจะกังวลว่าเฮ้ยพี่คือแบบว่ามันยังไม่จบนะเมดูซ่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องอัพเทพตัวจริงให้มันอีกผมจะบอกเลยว่าเมดูซ่าผมอะมันล้นมากนะครับตอนนี้จะปลดขั้น5ยังปลดได้เลยแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่หินไม่พอคุณผู้ชมคือปัญหาเดียวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ค่อยๆทยอยทำไปสำหรับตัวดาเมจนะเอาแค่ดาเมจที่มันคุมทีมได้ก่อนเลยนะครับก็อีฟริตเนี่ยหลายๆคนแทบจะทุกคนแหละปั้นกันหมดใช่ไหมปลูกเทพตัวจริงนะครับขั้น3จบแล้วจบเลยตัวจริงนะครับก็ปลูกขั้น3จบแล้วจบเลยเหมือนกันหลายๆคนก็น่าจะปั้นกันนะครับมันเป็นตัวดาเมจที่มันอยู่ในเทียร์สูงแล้วก็แบบว่าหลายๆคนน่าจะไม่พลาดกันอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นั่นเองเนาะแล้วก็เมดูซ่านะครับปั้นได้เหมือนกันนะเทพตัวจริงถ้าหินพอเอามาปั้นได้แต่สำหรับบางคนก็อาจจะเล่นเป็นกาเบลอะไรแบบเนี้ยก็เอาไปลงที่กาเบลก็ได้ตัวแบกของเรานะครับลงเฉพาะตัวดาเมจอะจากในคลิปที่ผมจะแนะนำนะพวกตัวแมวเฟลลีเนี่ยทำให้ไหมก็ไม่ต้องทำนะครับไม่ต้องทำอันนี้ผมขอแนะนำแบบเบื้องต้นนะครับเพราะว่าสลับเฟลลีนี่มันใช้ไม่ค่อยได้แล้วอะคือแบบเอามายืนตายแบบโง่ๆนะครับสำหรับของผมนะมันไม่มีตัวทดแทนมันก็ต้องใส่น้องไปก่อนแหละดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับเจ้าการปลูกเทพตัวจริงอะสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เลยก็เป็นประมาณนี้เลยให้ทำการปลุกที่ขั้น3นะครับจบแล้วจบเลยแล้วก็ย้ายไปทำตัวดาเมจตัวใหม่ของเราให้ปลดขั้น3เหมือนกันหลังจากที่เราทำดาเมจปลุกขั้น3จนครบทุกตัวแล้วคุณผู้ชมจะไล่ไปทำตัวแทง SSR บวกของคุณผู้ชมหรือจะไปทำตัวซับตัวอะไรที่เป็น SSR บวกของคุณผู้ชมเนี่ยเพื่อรอสกิลอาวุธลับเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับไม่ต้องไปทำถึงขั้น5ก็ได้ถ้ามันจะเปลืองงบอะไรขนาดนั้นเนาะคือผมเห็นหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มพิมพ์คอมเมนต์กันเยอะนะผมก็เลยแบบเห็นว่าเนี่ยเขาถามกันเทพตัวจริงปลุกขั้นไหนดีพี่ก็แน่นอนว่าถ้าระบบอาวุธลับเข้ามาแล้วขั้น3ทุกตัวนะครับในตัวที่เราได้ใช้นั่นเองเนาะแล้วก็จะขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของการกวาดล้างเศษเนี่ยในตอนที่เราทำมาช่วงหลังๆแล้วอะสิ่งสำคัญคือการกวาดล้างเศษนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำการสุ่มตัวละครแล้วทำปลุกเทพตัวจริงเลยแต่ว่าเราอะจะใช้จุดนี้ให้มันมีประโยชน์ในการกวาดล้างนะครับในส่วนของเศษเนี่ยที่เราจะทำเทพตัวจริงคือพอเราแบบว่าได้ลุงปุ๊บหลังจากเนี้ยเราต้องอดทนนะครับและใจเย็นๆละในตรงนี้ให้เราเนี่ยมาทำการกวาดล้างเศษในทุกๆวันนะครับวันละ3เศษเนี่ย20 วันก็1ตัวแล้วผมทำแบบนี้เลยนะก็คือว่าดาเมจหลักผมมีอยู่2ตัวใช่ไหมก็คืออีฟริตนะฮะ1ตัวแล้วก็จะมีตัวของจริงนะครับ1ตัวในการกวาดล้างเศษเนี่ยผมไม่รู้นะว่าแบบคนที่ไม่ได้เติมเลยไม่แต่บาทเดียวอ่ะเขาจะสามารถกวาดได้เท่าไหร่คุณผู้ชมช่วยบอกด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเลยสักบาทเด้อแต่ว่าสำหรับคนที่เติม VIP เลื่อนมาระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการได้รับต่อวันในการกวาดล้างเนี่ยอยู่ที่วันละ7ครั้งใช่ปะผมอะกวาดตัวอีฟริตนะครับทั้งหมดเลย3ครั้งแล้วก็ตัวจริงเนี่ย3ครั้งนะครับอีกเศษหนึ่งก็คลาๆกันไปคือแบบไม่รู้จะเอาอะไรก็เลยเอาในส่วนของตัวเซราซัสเนี่ยมานั่นเองนะครับคือเอามาก็ไม่ได้ใช้หรอกนะในเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปทำการกวาดล้างเศษที่มันเป็นตัว EX ละเพราะว่าตัว EX เนี่ยมันยังไม่ถึงเวล20มันเลยแบบต้องลุ้นอ่ะมันจะออกไม่ออกแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าถ้าตัวใหม่ผมสุ่มมาเป็นตัวระดับ EX ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเริ่มกวาดล้างตัว EX เลยนั่นเองนะครับดังนั้นใช้จุดนี้ให้มีประโยชน์เด้อทุกๆ20 วันเนี่ยเราได้แน่ๆนะครับตัวละครที่เราต้องการเนี่ยอยู่ที่2ตัวนั่นเองนะคุณผู้ชมผมได้อีฟิตนะครับ20 วัน1ตัวแล้วก็ได้ตัวจริงนะครับ20 วัน1ตัวนั่นเองเนาะที่เห็นผมสามารถปลุกเทพตัวจริงได้โดยที่ไม่ต้องสุ่มเนี่ยก็เพราะว่ามันใช้ได้เดี๋ยวพอ20 วันตัวเรามันเริ่มไปไม่ไหวอะเรามาปลุกให้มันทีนึงเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ละก็เริ่มเจ็บคอแบบไม่เริ่มจะไม่ไหวละต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ